สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะพบกับผมเช่นเคย SNL ที่วิดีโอนี้จะเป็นเนื้อหาส่วนของ Review 3ของเกม Guild Wars 2การเดินทางของอดีต The Pack Commander พาร์ทที่ 4 มรดกมังกรกริ้นเนื้อหาของ Review นี้มีองค์ประกอบที่เกิดขึ้นจากผลกระทบหลากหลายอย่างที่เกิดจากการตายของมหามังกรไปถึง2 ตัวแล้ว มีหลากหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนทำให้ผู้ฟังอาจจะสับสนได้ระหว่างการสลับไปมาของแต่ละเหตุการณ์ ดังนั้นตัวผมจะแบ่งเนื้อหาแต่ละประเด็นของเหตุการณ์สำคัญให้จบไปทีละเรื่องก่อนนะครับแทนการเล่าตามลำดับเนื้อหาที่ตัวของเกมให้เราเล่นแต่ถ้าเกิดมันดูเข้าใจยากกว่าเดิมอีกก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยและจะปรับไปใช้ในการเล่าปกติในคราวต่อๆไปนะครับจะเป็นยังไงต่อก็สามารถรับชมได้เลยเนื้อหาดังต่อไปนี้มีสปอยใครต้องการเล่นเองเข้าใจเองลุ้นด้วยตัวเองก็กรุณาปิดคลิปนี้ไปก่อนแล้วค่อยกลับมาดูใหม่นะครับ ถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดเนื้อหาอย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ให้ด้วยถ้าชอบวิดีโอก็กดไลค์ให้ถ้าไม่ชอบวิดีโอก็กด dislike พร้อมแสดงความเห็นในช่องคอมเมนต์นะครับในช่วงยามพักศึกสงครามจากการปราบมหามังกรแห่งปรึกษาการไว้อาลัยแด่เหล่าผู้กล้าและสหายร่วมรบในพิธีตามกำหนดธรรมเนียมของแต่ละเผ่าสตอกินหนึ่งใน Destiny 8ได้เสียชีวิตจากสงครามนี้ผู้ผิดเสมอผู้กล้านักรบอาจารย์ หรือคนสำคัญในครอบครัวของหลากหลายคนพวกเราทุกคนต่างต้องก้าวเดินต่อไปและอย่าให้การสละพวกเขาสูญเปล่าในระหว่างที่ตัวของไทมี่เชิญเราเข้าไปดูในห้องแลบที่ลาตาโนวัสตัวของอโมราผู้บัญชาการสูงสุดแห่งหน่วยวิจิลเดินทางมาหารือเกี่ยวกับการแต่งตั้งตัวของเราเป็นจอมทัพเดอะคอนเทอร์แพกแทนตัวของทาเฮิลแต่คราวนี้จะไม่ให้เราต้องไปอยู่ในนั้นอีกต่อไปเพื่อลดการสูญเสียเหมือนอย่างคราวก่อนให้นั้นทำงานเอกสารแทน ฉันขอปฏิเสธนั่นคือประโยชน์ที่ตัวของเราพูดออกไปไม่ว่าจะเหตุผลใดก็ตามที่คุณผู้ชมแต่ละท่านอาจจะมีความรู้สึกแตกต่างกันไปสำหรับผมก็คงเป็นถึงคอมมานเดอร์ไม่มีอำนาจขอกำลังเสริมช่วยเหลือเลนนี่นะทำงานกับกลุ่มขนาดเล็กไม่มีโอกาสสูญเสียน้อยกว่าสินะคอมมานเดอร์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 นี่ฉันเป็นคอมมานเดอร์หรือฉันเป็นเบย์เนี่ยใครจะคุ้มเนี่ย เราเข้าเรื่องอะไรกันซึ่งอัลโมราเนี่ยเขาจะรับทราบความตัดสินใจของเรา แต่ก็มีแขกอีกหนึ่งคนอย่างขนาดเจ้าเก่าอยากจะขอให้เราไปช่วยเรื่องกลุ่มกบฏไวท์แมนเทิลกลุ่มมนุษย์ที่เป็นผู้ต่อต้านราชวงศ์ไคทาสนับถือผู้ใช้เวทมนต์โบราณอย่างเมอร์ซาอัลโมราเลยจะไปส่งพวกเราให้ แต่ตอนที่เราไปส่งระหว่างทางเนี่ยเกิดแรงระเบิดมหาศาลขนาดมหึมาของเลไลขนาดใหญ่กำลังจะจบชีวิตภาคชีวิตพวกเราไปหมดแต่ว่าจู่ๆก็รอดมาแบบชิวเฉียด มันโหดสั้นลงไปอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแต่ลำอื่นๆก็ไม่ได้โชคดีเหมือนเราขนาดนั้น เราเลยเริ่มออกหาช่วยเหลือพวกเขา อาจจะว่ามันมีพวกไวท์แมนเทิลรวมตัวกันเต็มไปหมด พร้อมกับพวกผลึกสีแดงอย่างปัดโอนที่แปลเปลี่ยนสิ่งมีชีวิตรอบๆและส่งเสริมบางส่วนให้เกิดความบ้าคลั่ง หรือเลวร้ายที่สุดก็คือเป็นการสังเวยเพื่อนเหล่านั้นเป็นพลังงานให้กับบัตสโตนเลย ซึ่งบัตสโตนพวกเนี้ยไวท์แมนเทิลก็จะเอาไปใช้งานด้วย ระหว่างทางของเราเนี่ยไปเจอกับเคสที่จะพยายามลองสำรวจในบริเวณที่จุดชนวนระเบิดนั้นขึ้น และตัวของเราก็ทราบว่าตัวของคาราคัสบีทัลสโตนชายผู้อยู่เบื้องหลังของการจุดระเบิดนี้ได้ซึมซับเลไลน์มาขนาดมากมาเข้าไปในร่างกายของพวกเขาด้วยตัวเอง นั่นคือสิ่งที่อธิบายว่าทำไมระเบิดนี้หดหายไป นี่ไม่ใช่ลางสังหรณ์ที่ดีเท่าไหร่จนตัวของกลุ่ม The Shining Blade เนี่ยติดต่อมาหาตัวของเราคานามาจอรี่และลิตล็อกให้ไล่ล่าตัวของคาดากัสซึ่งพวกเราจะตามตัวของไวท์แมนเทิลไปเรื่อยๆจนกระทั่งตัวของเราได้ไปเผชิญหน้ากับคาดากัสด้วยตัวพวกเราเองซึ่งตัวของคาดากัสได้ประกาศสถาปนาตัวเองเป็นหัวหน้าคนใหม่ของกลุ่มไวท์แมนเทิลและจะกำราบพวกเราให้สิ้นตาในความโกลาหลนั่นเองได้เกิดความวุ่นวายอีกหนึ่งอย่างขึ้นอย่างการปรากฏตัวของเมอร์ซาดนามราสตัวของเขาได้เผยตัวขึ้นแล้วกล่าวก้าวต่อตัวของคาราคัสเองว่ากระเทยมึงสี่กระเทยไม่ใช่ผิดตัวของลาซารัสได้ประกาศกล้าวแก่ตัวของคาราคัสเป็นเสมือนพวกนอกรีดนำความเสื่อมเสียมาแก่กลุ่มไวท์แมนเทิลแต่คาราคัสก็ได้สวนกลับไปด้วยคำพูดที่ชวนน่าสงสัยอย่างแกมันก็พูดจอมปลอมจอมหลอกลวงเกิดไม่เข้าใจนะครับกลุ่มของไวท์แมนเทิลเนี่ยจะมีเมอร์ซาเป็นเสมือนเทพที่เคารพบูชาในลัทธิของตัวเอง
การกล่าวหาแบบนี้มัน อืม ซึ่งตัวของคาราคัสก็จะหนีไปได้และตัวของลัสซาลัสก็จะตามไปในที่สุดและต่อมาเนี่ยตัวของลัสซาลัสก็จะกลับมาช่วยเราอีกหนึ่งครั้งในตอนที่ตัวของคอมมานเดอร์กำลังปกป้องไข่มังกรที่กำลังจะฟักอยู่แต่เราก็ไม่ได้เชื่อใจ100%ด้วยเหมือนกันว่าเขาเป็นใครมาจากไหนแล้วมาได้ยังไงมาจอรี่เลยอาสาที่จะไปสืบสวนให้ว่าเขาคือใครกันแน่ในขณะเดียวกันที่ตัวของราชินีเจนนาแห่งราชวงศ์ไคทาได้พยายามหาพวกเหล่าขุนนางที่กำลังสนับสนุนตัวของคาดาคัสหรือเป็นพวกไฟเมนเทิลแฝงตัวมาจึงได้เรียกรวมตัวขุนนางทั้งหมดแล้วก็ให้เรามาช่วยดูด้วยซึ่งเหตุการณ์นี่แหละจะทำให้เรารู้ว่าเจนนาเนี่ยเป็นเมสเมอร์ที่เก่งสเกลเท่าพระเจ้าเลยแหละเล่นใหญ่ซะขนาดนี้โดนจับกุมตัวอยู่แต่นิ้วชี้สั่งตายได้ที่มันเป็นเมสเมอร์หรือในคอมเมนเซอร์เนี่ยคุณพาเราจะหาตัวการได้สำเร็จแต่อีกฝั่งนึงก็ต้องรับมือกับกองทัพไวเมนเทิลที่ใช้บัตสโตนเป็นขีปนาวุธหลักต่อกรกับพวกเหล่าทหารเซราฟด้วยซึ่งเราจำเป็นต้องเด็ดหัวผู้นำของกลุ่มนี้ไม่งั้นเหตุการณ์จะบานปลายกว่าเดิมพวกเราเลยตามหาแหล่งกบดานและหาเจอโดยตัวของเดมี่บีทลสโตนนามสกุลคุ้นๆไหมครับจะเล่าให้เหตุการณ์ให้ฟังก่อนแล้วกันครับว่าทำไมของคอร์ดัคัสเนี่ยถึงโดนกล่าวหาว่าเป็นตัวของกบฏที่ต่อต้านราชวงศ์ไคตาก่อนหน้านี้ในเนื้อหาดันเจียนที่ตัวของคาดาคัสเนี่ยได้เชิญเหล่าพวกขุนนางเดสตินีเอทบางคนแล้วก็หลากหลายเผ่าพันธุ์เนี่ยเข้ามาดูงานเลี้ยงสังสรรค์สามไมตรีในที่ตัวของคฤหาสน์ของตัวเองแต่ว่าในเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันมีการจัดฉากเกิดขึ้นที่พวกเหล่าโจรมันโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้แล้วก็ลักพาตัวของราชินีเจนนาไปเหตุการณ์นั้นวุ่นวายพอตัวเลยแต่เราไม่สามารถรู้ได้ว่าใครเป็นตัวต้นเหตุกันแน่แต่ตัวของคาดาคัสก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาเรียบร้อยในเหตุการณ์ต่อมาที่ตัวของเดมี่บีทลสโตนลูกสาวของคาดาคัสที่เหมือนจะรู้ความจริงว่าตัวของพ่อของตัวเองเนี่ยน่าจะเป็นกบฏที่จะต่อต้านราชวงศ์ไคตาไม่รู้หรอกว่าคือกลุ่มไหนแต่รู้แค่ว่าจะก่อกบฏแน่นอนเธอเลยตัดสินใจที่จะหนีออกบ้านพ่อเธอที่รู้ตัวว่าลูกเป็นลูกอากตันยูก็เลยส่งคนไปรับเธอกลับหรือส่งคนไปสังหารกันแน่นั่นแหละครับไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าตัวของภาคีเดียวเรียลวิสเปอร์เนี่ยก็จะให้ความร่วมมือแล้วก็คุ้มกันเธอให้หนีออกไปได้ที่สุดและตัวของภาคีก็จะได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากตัวของเธอเพื่อที่จะตามหาตัวคาดาคัสในเวลาต่อมาครับตัวของเดมมี่เนี่ยก็จะเป็นคนช่วยพาเราเนี่ยไปเผชิญหน้ากับพ่อของเธอเองในคฤหาสน์ปริศนานั้นและนั่นก็เป็นข่าวสุดท้ายที่เราจะได้เห็นเธอล้มลงสิ้นลมหายใจด้วยฝีมือพ่อดีเด่นประชดนะครับเราก็จะหาทางกำราบตัวของคาดาคัสและจบปัญหาส่วนหนึ่งของไวเมนเทิลได้สำเร็จแต่ยังคงเหลืออีกกลุ่มหนึ่งที่ยังอยู่ป่าลึกใน Forsaken Trinket ที่จะเป็นเนื้อหาของ Forsaken Trinket Raid ที่ผมจะทำแยกให้อีกทีนึงนะไทมี่ที่กำลังหมกมุ่นตลอดวี่ทุกวันในการสื่อสารข้อมูลที่ได้จากเมืองราธาโนวัสและเก็บกระเพาะของเราแรงชักที่มีคุณสมบัติในการกันกรองเรไลน์ที่พวกมันต้องการกินได้จนเกิดเป็นทฤษฎีของเรื่องเรไลน์ในสายปกติเนี่ยจะมีพวกองค์ประกอบหลากหลายประเภทรวมอยู่ด้วยกันถ้าไม่เข้าใจก็ลองคิดถึงลุงกินน้ำดูนะครับลุงกินน้ำเนี่ยมันมี7สีจากแสงตะวันแค่สีเดียวไม่ต่างกันเลยการที่ตัวของเรไลน์ในสายปกติมีเรไลน์หลากหลายประเภทผสมอยู่ด้วยกันแต่จากการที่ตัวของแผนที่ที่เป็นแหล่งรวมจุดเรไลน์ขนาดเมื่อคืนมาเนี่ยเริ่มมีการเคลื่อนไหวแสดงถึงว่าตัวของไพมอดเนี่ยและจอมแห่งกำลังตื่นและเคลื่อนไหวกันเรียบร้อยแล้วทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะเกิดเป็นลูกสมุนลูกผสมที่ไม่เคยมีมาก่อนอย่างตัวของลูกสมุนลูกผสมที่มีทั้งเรไลน์ของไททันโมเรมอฟรวมอยู่ในตัวของ Destroyer ที่เป็นสมุนของ Primordius หรือ Ice Boot ที่เป็นสมุนของ Jormac ซึ่งตัวของไทมี่เนี่ยก็จะให้เราไปเก็บตัวอย่างลูกสมุนพวกนี้มาให้ด้วยต่อมาเราก็จะได้รับการแจ้งมาจากตัวไข่มังกรที่เราเก็บมาจากตัวของ Master of Peace ก่อนหน้านี้กำลังจะฟักเรียบร้อยแล้วซึ่งตัวของไข่เนี่ยก็ไม่ต่างจากจุดรวมเรไลน์มหาศาลที่เหล่าลูกสมุนมังกรคิดจะกลืนกินเช่นกันดังนั้นเราต้องกลับทาเรียไปคุมกันไข่นี้ให้ได้ไข่ใบนั้นให้กำเนิดเป็นมังกรคริสตัลตัวน้อยตัวหนึ่งที่เราจะตั้งชื่อให้กับเธอว่าออลีนซึ่งเกิดมาก็มีพลังงานล้นเหลือเลยแต่เราก็เหนื่อยจากงานล้นมือพอตัวเลยก็เลยจะ
อไปพักผ่อนก่อนปล่อยให้แม่นมดูแลไปก่อนนะไม่นานออลีนก็จะเรียกร้องหาคุณพ่อคุณแม่อย่างเราให้ไปหาซึ่งตัวของ Exalt เนี่ยจะให้เราสานสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเราเพื่อชี้นำของเธอให้เป็นมังกรอย่างที่ควรเป็นเติบโตเป็นพันธมิตรของเราจากแบบทดสอบหลายอย่างรวมถึงการสอนอารมณ์ให้กับตัวเราเองตอนที่เราไปสำรวจกับตัวของไอซ์บูดที่ฝั่งชิวพีกเนี่ยเราจะได้รับรู้ด้วยว่าตัวของแบรมเนี่ยกำลังไปตามหาคัมภีร์ปริศนาที่ใช้ในการต่อกรกับมหามังกรจอมแม็กด้วยซึ่งคัมภีร์นั้นจะส่งผลกับการสอนของแม่ของเขาเองและเขาก็จะใช้กำลังพลส่วนหนึ่งเพื่อที่จะไปไล่ล่าจอมแม็กด้วยตัวของเขาเองนั่นเป็นความคิดที่เสี่ยงตายและเสียกำลังพลเปล่าด้วยเพราะว่าตัวของเราเนี่ยกว่าตัวเราจะปราบมหามังกรได้แต่ละตัวเนี่ยเราต้องใช้กองทัพที่มหาศาลมากครับตัวของแบรมที่จะไปหากองทัพที่หยิบมือแต่เขาก็ไม่ได้สนใจและด่าทอเรากลับถามจริงดิฉันผิดอะไรอ่ะผิดที่ช่วยแม่นายไม่ได้ใช่ไหมงั้นสวดแม่นายฉันก็ไปนะแล้วเขาก็ไปทำตามใจของตัวเองถ้าคอมมานเดอร์มันเผานอนคงต่อยหน้าให้มันแบนไปกับพื้นแล้วแหละเป็นปูดแบบนี้ต่อมาตัวของไทมี่ก็ติดต่อกลับมาหาเราถึงวิธีการที่จะจัดการตัวของไพมอร์เดียสและจอแม็กไปพร้อมๆกันได้แต่การที่เราไปเก็บตัวอย่างมาก่อนหน้านี้จากลูกสมุนลูกผสมเนี่ยแล้วมาลองทดลองในห้องแลบในตัวของลาตานอวัสเองสร้างเป็นเครื่องมือกำราบมังกรด้วยการใช้ไอเดียจากเครื่องมือที่ทำให้เราเห็นภาพของ The Eternal Alchemy เป็นต้นแบบรวมกับตัวของควบคุมอุณหภูมิและการแปลเปลี่ยนเครื่องความถี่ของเลไลน์ไทมี่คาดว่าอุปกรณ์นี้จะทำให้สองมหามังกรนั้นหายไปพร้อมๆกันได้เลยแหละหากแต่ว่าตัวของมาจอรี่ที่กลับมาแบบฉับพลันได้ค้นพบว่าตัวของลาซารัสเนี่ยน่าจะเป็นใครสักคนที่กำลังปลอมตัวอยู่จ้างทหารจำนวนมากมาล้อมสถานวิจัยนี้เอาไว้เรียบร้อยแล้วเป็นมือสาทำไมไม่ขอความช่วยเหลือจากไพมันเทนน่าแปลกใจนะครับแต่ตัวของแคสเมียที่อยู่ในตอนนั้นด้วยเนี่ยก็จะช่วยเราในการหาวิธีการเผยร่างที่แท้จริงออกมาแต่ร่างที่แท้จริงนั้นทำให้เกิดความไม่คาดฝันอย่างตัวบอทาซ่าอดีตเด็กกอดออฟวอร์แอนด์ไฟเข้ามาขโมยเครื่องมือนำไปด้วยตัวของเขาเองแน่นอนว่าเราจะต้องตามล่าเขาไปในตัวของดากอนิสมอนที่ตัวของเขาเนี่ยกำลังโจมตีและสูบพลังตัวของไพมอร์เดียสอยู่ตัวของไทมี่จะสั่งให้ตัวของเครื่องมือทำงานเกินพิกัดและระเบิดหยุดการทำงานนั้นในที่สุดและตัวของเธอจะเปิดเผยเพิ่มเติมไปด้วยว่าตัวของกระแสเวทเลไลในทีเรียอาจจะเกิดความปั่นป่วนได้ถ้ามหามังกรนั้นตายลงแต่เจ้าเครื่องกำลังมังกรนี่ก็เป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้เราสามารถใช้ต่อกรกับมหามังกรได้ด้วยอาจจะดูสับสนนะครับว่าตกลงเธออยากจะจัดการมหามังกรหรือไม่คือมันยังเป็นเพียงแค่ทฤษฎีในตอนนี้นะว่าถ้ามหามังกรตายแต่เลไลมันจะเป็นอย่างที่เห็นจากตัวของลูกสมุนหลากหลายตัวเนี่ยมีลูกสมุนลูกผสมเกิดขึ้นมาแล้วและนั่นก็ทำให้ตัวของบาทาซ่าเนี่ยไม่ได้ดูดพลังได้เต็มพิกัดแล้วก็ตัวไพมอร์เดียสและจอมแม็กก็ยังปลอดภัยอยู่ตัวของเขาก็หนีไปหลังจากที่รับรู้การกลับมาของบาทาซ่าและเขาน่าจะเป็นตัวปัญหาของทีเรียแน่ๆเพราะตัวของเขาเพิ่งดูดพลังของมหามังกรไปเรียบร้อยแล้วตัวของเราจะไม่นิ่งดูได้แต่เริ่มตามหาเบาะแสว่าเขาหายไปไหนกันแน่จนตัวของเราจะตามมาถึงจุดที่น่าสงสัยที่เจอกับดักปัดโซนของพวกไวมันเทิลที่ยังเหลืออยู่ที่กำลังดักคนและเจอกับตัวของ Eye of Chantier มีทหารหนึ่งคนที่น่าจะรู้ข้อมูลหลากหลายส่วนที่เราช่วยเอาไว้แต่เธอไม่สามารถพูดอะไรได้เลยจากการที่เธอได้กล่าวสัมปทานกับกลุ่มของ The Shining Blade เองตัวของกลุ่ม Shining Blade เนี่ยจะเชิญเราไปคุยด้วยในภายหลังด้วยซึ่งการเปิดเผยข้อมูลจำเป็นต้องเข้าร่วมกับกลุ่มนี้เท่านั้นเราจะผ่านบททดสอบและกล่าวปฏิญาณสำเร็จจนเธอยอมพูดว่า Eye of Chantier เนี่ยมันกำลังตามหาชิ้นส่วนของเมอร์ซาดซึ่งเราจะทราบว่าตัวของบอทาซ่าเนี่ยก็มีของแบบนั้นมาด้วยจากการถามลูกลัทธิและก็ตัวของการสันนิษฐานจากการแปลงกายก่อนหน้านี้เราจึงจำเป็นต้องใช้ Eye of Chantier ในการตามหาบอทาซ่าแต่ตัวของทหารนี้ต้องการใช้มันชุบชีวิตลาสลัดเพื่อมาฆ่าด้วยมือของนางเองเราทั้งสองคนก็จะเดินทางไปยังตัวของทวีปอในส่วนเขตไซเลนแลนด์อีกที่เป็นเสมือนบริเวณของการกักขังอดีตเทพอย่างอับาดอนที่เหล่าเดอะซิกได้ใช้พลังกักเขาไว้ในที่นี้ตัวของเราและทหารเช่นเคยก็จะเข้ามาพบเบาะแสและเจอกับตัว Eye of Chantier ในที่สุด
เธอก็ดำเนินการพิธีกรรมชุบชีวิตและเตรียมสังหารลาซารัสโดยมีความช่วยเหลือจากตัวของเราเองรับรู้ว่าแท้จริงแล้วเธอคนนี้คืออดีตสมาชิก The Shining Blade ในสมัยเนิ่นนานเกือบพันปีนามรีเวียที่แค้นฝังหุ่นกับพวกมือสาเป็นอย่างยิ่งจนลาซารัสที่เกิดมาสิ้นชีพในที่สุดตัวของไอฟ์จันเทที่หมดหน้าที่ของมันแล้วหลังจากที่ตัวของลาซารัสสลายไปมันก็ทำให้เราเห็นภาพของบาทาซ่าในคริสตันเดสเตอร์เพื่อไปตามไล่ล่าเข้าคาทอลิกต่อไปและนั่นก็เป็นเนื้อหาเรื่องทั้งหมดที่ก่อนจะเข้าสู่ expansion อย่างผ่านไปนะครับพวกเรากำลังตามไล่ล่าพระเจ้าแล้วพวกเราก็รับรู้เรียบร้อยแล้วว่าทำไมตัวของผมเนี่ยเลือกที่จะใช้คำว่าอดีต The Pack Commander กันเพราะว่าตัวของ The Pack Commander เนี่ยเขาได้ลาออกจากการเป็น The Pack Commander ไปเรียบร้อยแล้วแล้วเขาก็ไปอยู่ในกลุ่มคิวใหม่อย่าง Dragon Watch เป็นคิวที่จะคอยจะติดตามการเคลื่อนไหวของมหามังกรในทีแห่งนี้แล้วก็ดูความเป็นไปว่าเราจะรับมือกับมหามังกรในคราวต่อไปยังไงด้วยกลุ่มเล็กๆของเรากันเองซึ่งตอนนี้ก็จะประกอบไปด้วยตัวของเราติดล็อกไทมี่มาร์จอรี่แคสเมียล็อกขนาดอาจจะนับด้วยก็ได้แต่อาจจะไม่นับก็ได้และก็สุดท้ายนี้ที่ตัวของเราจะไปชวนแบรมเข้ามาด้วยเนี่ยแหละแต่ว่าเด็กกว่าดื้อยังไงก็เอาไว้ติดตามในคราวต่อไปนะครับว่าเราจะมาไล่ล่าตัวของพระเจ้ากันได้ยังไงสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในการเดินทางต่อไปนะครับสวัสดีครับ